แอร์เปิดแล้วแต่ทำไมไฟยังเข้าเบรกเกอร์ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พลาดคลิปดีจากผมช่างหยวนครับไม่ปิดเบรกเกอร์แล้วคุณยังเชื่อว่ามันไม่กินไฟหรือครับลองจับเบรกเกอร์หลังปิดแอร์สิครับมันยังอุ่นๆอยู่เลยนั่นแปลว่าไฟยังไหลแล้วไฟที่วิ่งเข้าไปล่ะมันฟรีเหรอครับคุณไม่เคยรู้เพราะไม่มีใครบอกแต่งานนี้ผมบอกแล้วนะเบรกเกอร์เท่ากับหัวใจของระบบถ้าไม่ปิดสุดท้ายไฟก็ไหลทิ้งอยู่ดีครับ